ค่ะแล้วนี่ก็คืออาหารเย็นของเด็กๆของคุณครูตั๊กนะคะ พร้อมแล้วนะคะ7 จานเดี๋ยวไปให้เด็กๆกันเลยนะคะไปกินข้าวกันเนี่ยค่ะอาหารเย็นของเด็กๆครูตั๊กทั้ง7 ตัวพร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะมานั่งคอยกินข้าวแล้วนะคะพี่ขาวกับพี่ดำใหญ่นี่ค่ะแล้วก็อีก5 ตัวอยู่ด้านข้างนะคะทั้งหมด7 ตัวนะคะที่ข้างห้องเรียนเดี๋ยวเอาจานข้าวลงไปให้นะ